산 아래의 삶이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะด้วยหัวข้อชีวิตที่อยู่ใต้ภูเขาครับ 자, 우리가요, ทุกท่านครับ 여러분들이 그냥 나온 게 아니라 십자가를 언약으로 붙잡고 나왔어요. เราไม่ได้มาอยู่เฉยๆแต่เรามาโดยที่ถือครองไม้กางเขนเป็นพันธสัญญามา 여러분이 십자가를 붙잡고 나왔다는 건 곧 그리스도 이름으로 하나님 앞에 나온 거야. หรือถ้าพูดเป็นคำเดียวเรามาโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ครับ 근데 세상이 이 십자가를 어떻게 생각하느냐? แต่ว่าโลกใบนี้มองว่าไม้กางเขนเป็นยังไง 멸망받는 자들에게는 미련하다 그랬어요. สำหรับผู้ที่จะพินาศมองเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ 세상의 사람들이 봤을 때는 십자가는요 미련한 คน 거예요. ในโลกใบนี้มองเห็นว่าไม้กางเขนเป็นเรื่องโง่นะครับ 이해가 안 되는 มัน 거예요. เข้าใจไม่ได้ครับ 십자가를 믿기만 하면 แค่เชื่อไม้กางเขน 십자가에서 나 대신 죽은 그 그리스도를 믿기만 하면 구원받는다는 게 เพียงแค่เชื่อพระเยซูคริสต์ผู้ทรงตึงบนไม้กางเขนแทนเราการที่เขาเชื่อสิ่งนี้และได้รับความรอด 세상 사람들이 세상의 교육대로 가르침대로 받은 사람 입장에서는 미련하게 보이는 สำหรับ 거예요. มุมที่เป็นของคนในโลกเรียนรู้แบบโลกเรียนรู้ในระบบแบบโลกมาเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องโง่ครับ 여러분 십자가의 순환은요 육체적 고통이에요. ทุกท่านครับความทุกข์ทรมานของไม้กางเขนนะครับมันคือความทุกข์ทรมานในด้านเนื้อหนังครับ 예수님이 십자가에 그냥 매달리신 게 พ 아니잖아요. ระเยซูไม่ได้ตึงบนไม้กางเขนเฉย 채찍에 맞고 ๆพระองค์โดนถูกเฆี่ยน 못에 박히고 ถูกตอกตะปู 온갖 육신적인 고통은 다 받는 가운데 십자가에 매달리신 거잖아요. ความเจ็บปวดในด้านเนื้อหนังพระองค์ทรงรับหมดและพระองค์อยู่บนไม้กางเขน 그분이 능력이 없어서 และ 그걸 ไม่ใช่ว่า 받은 พ 게 ระองค์ 아니잖아요. ไม่มีความสามารถพระองค์จึงต้องรับความเจ็บปวดเหล่านั้น 우리가 받아야 될 걸 대신 받으신 거잖아요. เราที่ต้องรับแต่พระองค์ทรงรับแทนเรา 이 육체적인 고통만 받은 것이 아니라 정신적인 고통도 받으셨어요. เราไม่ได้มีเพียงแค่ความเจ็บปวดในด้านเนื้อหนังเท่านั้นครับที่พระองค์ทรงรับไว้แต่ความเจ็บปวดทางจิตใจพระองค์ก็ทรงรับไว้เช่นกัน 사람들이 지나가면서 침을 뱉고 ผู้คนมากมายถมน้ำลายใส่พระองค์ 얼굴 따귀를 때리고 ตบหน้า 옷을 벗기고 ถอดเสื้อพระองค์ 여러분 얼마나 정신적인 고통이 ภาพ 크겠습니까? ครับมันจะเจ็บปวดในด้านความคิดจิตใจขนาดไหนครับ 이 사람이 옷이 벗긴다는 건요. ทุกท่านครับการที่ถูกถอดเสื้อนะครับ 아담 하와 이후에 옷이 벗기는 건 수치예요, หลัง 수치. จากเหตุการณ์ของอาดัมและเอวามันถือว่าเป็นความอับอายนะครับ 어느 날 내가 저기 텔레비전 잠깐 본 적이 있는데요. อาจารย์เคยเห็นในทีวีแป๊บหนึ่ง 아파트 아주 높은 데에서 어떤 여자가 뛰어내렸어요. มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขายืนอยู่บนด่านฟ้าตึกสูงแล้วเขาก็โดดลงมา 화재가 나서 뛰어내리는데 เขาโดดลงมาเพราะว่าอาคารไฟไหม้ 거기에 딱 잡힌 장면이 แล้ว 뭐였냐면 ฉากที่ถูกจับไว้เป็นภาพคืออะไรรู้ไหมครับ 치마를 입었었어요. เขาใส่กระโปรงอยู่ 근데 이 여자가 내려오는데 뛰어내리는데 치마를 이렇게 치마가 이제 올라가니까 치마를 내리는 거예요. 여자분들은 알 거요. 그 포즈를 น่าจะรู้จากท่าที่เขาทำนะครับเพราะว่าเขากระโดดลงมากระโปรงมันก็จะตีขึ้นมาเขาก็เอามือปิด 내려오다 보면 바람 때문에 이 치마가 위로 올라갈 거 เพราะว่าเขา 아니에요. ลมมันก็จะทำให้กระโปรงมันเปิด 근데 그 와중에 치마를 내리는 게 포착됐다니까요. แล้วภาพที่ถูกจับไว้คือ ระหว่างที่เขากระโดดตึกลงมาเขาเอามือยันกระโปรงไว้ 근데 깜짝 놀랐어요. อาจารย์ตกใจมากครับ 그 높은 데서 위험한 상황 속에서 뛰어내리는데 ในเวลาที่ขับขันและอันตรายเขากระโดดลงมาจากตึก 본능적으로 แต่ด้วยสัญชาตญาณ 자기의 그 가리는 거 자기를 เขาปิดครับปิดไว้ครับ 무화과 나무로 옷을 가려 입었다는 그게 맞는 거예요, 여러분. การเอาใบมะเดื่อมาปิดมันถูกแล้ว 그 옷이 벗겨지는 수치를 당한 และพระองค์ 거라니까요. ทรงรับความอับอายที่ถูกถอดเสื้อครับ 그게 정신적인 นั่นแหละครับ 고통이지요. คือความเจ็บปวดทางจิตใจ 뿐만 아니라 영적 고통까지 แล้วไม่เพียงแค่นั้นครับ พระ ค ดาน วาม เดียว เจ็บปวดในด้านฝ่ายวิญญาณพระองค์ก็ทรงรับไว้ 어떤 고통이냐? เป็นความเจ็บปวดแบบไหน 예수님이 십자가에 매달리셨을 때 그 7가지 말씀하실 때 중에 하나가 แล้ว 그거였잖아요. หนึ่งในพระวจนะทั้ง7ที่พระองค์ทรงตรัสบนไม้กางเขนหนึ่งในนั้นคือเรื่องนี้ 아버지여 나를 ว่า 버리시나이까. ข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงทิ้งข้าพระองค์หรือ 버림을 받아야 พระ 돼요. องค์ต้องรับการทอดทิ้งครับ 버림을 받아야 십자가를 지는 พระองค์ต้อ 거예요. งถูกทอดทิ้งพระองค์ถึงจะตึงบนไม้กางเขน 아버지로부터 하나님으로부터 버림을 받았는데 영적 버림을 ได้ 받았다니까요. รับการทอดทิ้งฝ่ายวิญญาณ 여러분 고통 중에 가장 큰 고통이 뭐예요? ทุกท่านครับความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ 육신적인 고통도 고통이고 정신적인 고통도 고통이지만 แน่นอนว่าเจ็บปวดทางเนื้อหนังกับทางจิตใจก็คือความเจ็บปวด 아버지로부터 แต่ว่าจากบิดา 하나님으로부터 버림받는 ถูกทอ 거예요. ดทิ้งจากพระเจ้า
그 십자가의 고통을 통해서 우리가 구원받은 และด้วย 거예요. ผ่านความเจ็บปวดบนไม้กางเขนเนี่ยแหละครับเราจึงได้รับความรอด 하나 죄가 없으신 예수님이 พระเยซูที่ทรงไม่บาปเลย 내가 받을 육체적 고통을 대신 받아주시고 ทรงรับความเจ็บปวดในด้านเนื้อหนังแทนเรา 우리가 받을 정신적 고통을 대신 받아주시고 ความเจ็บปวดทางจิตใจพระองค์ก็ทรงรับแทนเรา 마지막 그래도 남은 영적 고통까지 แล้วจนถึงความเจ็บปวดทางฝ่ายวิญญาณด้วย 우리가 얻은 십자가의 구원은 그냥 이 세상의 어떤 표현으로 표현이 안 되는 ความ 구원이에요. รอดแห่งไม้กางเขนที่เราได้รับนะครับมันไม่มีคำใดในโลกที่สามารถอธิบายได้ครับ 근데 우리가 지난주에 뭘 봤죠? แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นอะไรครับ 지난주에는 예수님이 베드로, 요한, 야고보를 데리고 변화산에 올라가서 변형된 모습을 보여주셨어요. สัปดาห์ก่อนหน้านี้พระองค์ทรงพาเปโตรและยอห์นและยากอบไปสู่ภูเขาจำแรงพระกายและทรงเปลี่ยนพระกายให้เห็น 다시 말하면 산 위에서 일어난 일을 보여주셨는데 오늘은 산 아래에서 일어난 일이에요. หรือพูดง่ายๆคือพระองค์ทรงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนภูเขา แต่วันนี้คือเรื่องราวใต้ภูเขาครับ 산 위에서 그런 영광된 모습을 보여주셨다면 พระองค์ทรงให้เห็นถึงพระสิริบนภูเขาครับ 다른 말로 하면 산 아래에서도 일이 있었다는 거 มัน 아니에요. ก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใต้ภูเขาด้วย 이 산 아래의 일이 뭐냐? แล้วเหตุการณ์ใต้ภูเขานี้คืออะไร 일단 산 아래에 일이 있는데요. 산 위에서 영광을 봤으면 이 영광을 본 자들은 영광에 머물러 있으면 안 돼요. คนที่เห็นพระสิริบนภูเขาแล้วจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้ครับ 반드시 산 위에서 내려와야 เขา 돼요. ต้องลงมาครับ 왜 내려와야 되느냐? ทำไมต้องลงมา 산 아래에 일이 있으니까. เพราะมันมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใต้ภูเขา 산 아래 일이 뭐냐? 오늘 본문에 귀신 들린 거예요. แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใต้ภูเขานั้นคืออะไรคือเราเด็กที่ถูกผีสิงครับ 귀신 들린 아이. เด็กที่ถูกผีสิง 산 위에서는 บนภูเขา 예수님과 함께 있으니까 영광된 모습을 อ 봤는데 ยู่ร่วมกับพระเยซูคริสต์มองเห็นพระสิริของพระเจ้า 근데 이제 그 영광이 머무르지 않고 그 영광을 가지고 산 아래로 내려온 거야. แต่ไม่หยุดอยู่แค่พระสิรินั้น แต่เขาถือครองพระสิรินั้นลงมาสู่ใต้ภูเขา 왜? ทำไม 산 아래에는 예수님과 함께하지 않은 산 아래의 상황은 어떤 상황이냐? เพราะว่าสภาพการใต้ภูเขาที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับพระเยซูเป็นยังไง 귀신 들린 아이를 예수님을 믿었던 제자들이 예수님과 함께하지 않으니까 그 아이를 고칠 수가 없는 거예요. เราสาวกที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับพระเยซูไม่สามารถขับผีให้กับเด็กคนนี้ได้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ร่วมกับพระองค์ 산을 중심으로 해서 하나님과 함께하는 산 위의 모습은 영광된 모습이고 นั่นหมายความว่าบนภูเขาเป็นสภาพที่เป็นพระสิริของพระเจ้า 예수님과 함께하지 않는 산 아래 그 상황은 แต่สภาพใต้ภูเขา 귀신 들린 사람들이 있는 거고 그 귀신 들린 아이를 고칠 수 있는 사람이 없는 เต็มไปด้วย 거예요. คนที่ถูกผีเข้าและเด็กที่ผีเข้านั้นไม่มีใครขับไล่ให้เขาได้ 그게 오늘 본문 내용의 ดังนั้นคือข้อ 말씀이라니까요. พระวจนะที่เราอ่านกันไปในวันนี้ครับ 그러고 나서 และหลังจากนั้น 이 산 아래 있던 제자들한테 귀신 들린 아이를 가진 아버지가 제자들한테 찾아와서 고쳐달라고 했는데 그 제자들이 못 고쳐준 거예요. คนที่เป็นพ่อของเด็กคนนี้มาขอให้สาวกรักษาแต่ก็รักษาไม่หาย 그 아버지가 แล้วคนที่เป็นพ่อคนนี้ 산에서 내려오신 예수님한테 하신 말씀, ได้ 말을 거는 거예요. ไปพูดกับพระเยซูที่เสด็จลงมาครับ 당신의 제자들이 ว่าสาวกของพระองค์ 당신의 제자들이 우리 귀신 들린 아이를 고치지 못하다이다. ไม่สามารถรักษาลูกของข้าพระองค์ได้ 그러니까 예수님께서 และพระเยซูครับ 이 아이를 고쳐주면서 ก็ทรงรักษาเด็กคนนี้ 그 산 아래 있던 제자들한테 믿음이 작은 자들이요. แล้วก็พูดกับเหล่าสาวกว่าท่านมีความเชื่อน้อย 그 산 아래에서 일어난 사건을 말씀하시는 거예요. แล้ว 지금. ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใต้ภูเขาครับ 그러면서 두 번째로 แล้วในอย่างที่สองครับ 죽음과 부활에 대해서 พระองค์ทรงตรัสถึงการฟื้นคืนพระชนม์และความตายครั้งที่สอง 말씀하시는 거예요. 무슨 말씀하시는지 첫 번째는 뭐라고 말씀하셨죠? พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับในตอนแรก 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라고 고백한 이후에 หลังจากที่เปโตรสารภาพว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ 오늘 본문에 두 번째 이제 죽음과 부활을 말씀하시는 และ 거예요. พระองค์ก็ 사전에. พูดถึงการที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายครั้งที่สอง
근데 첫 번째와 두 번째의 차이가 และ 뭐예요? ความแตกต่างที่พระองค์ทรงตรัสครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยมันต่างกันยังไง 첫 번째 이제 예수님께서 십자가에서 죽으실 것을 갖다 말씀하실 때에는 예루살렘에서 말씀했어요. ในตอนแรกที่พระองค์ทรงตรัสนะครับพระองค์ทรงตรัสที่เยรูซาเล็ม 그것도 제사장들과 대서기관들과 장로들 ต่อหน้าเหล่าธรรมจารย์เหล่าฟาริสีและเหล่าปุโรหิตหลวงทั้งหลาย 지도자들로부터 고난을 받을 것이다라고 얘기했어요. พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะต้องรับการทนทุกข์จากผู้คนเหล่านี้ 그리고 이제 산 위에서 그 영광을 보여주신 거지요. และทรงให้เห็นถึงพระสิริที่เกิดขึ้นอยู่บนภูเขา 그리고선 두 번째는 และในครั้งที่สองครับที่พระองค์ตรัส 갈릴리에서 일반 사람들 앞에서 이제 사람들 앞에 끌림을 당해서 나갈 것이다. พระองค์ทรงตรัสที่กาลิลีครับและบอกว่าจะถูกจับไปสู่ผู้คนถูก 예수님 มอบไว้ในมือของคนทั้งหลาย 예수님께서 십자가에서 죽으실 것을 미리 3번 말씀하셨다니까요. พระเยซูพูดถึงการที่พระองค์ต้องตื่นมาไม้เข็นทั้งหมด3ครั้งนะครับ 근데 이제 오늘이 두 번째 말씀하신 แล้ววัน 거예요. นี้คือครั้งที่สองที่พระองค์ทรงตรัส 그냥 두 번째는 이제 첫 번째랑 비교가 되는 건 그 차이예요. นั้นการเปรียบเทียบมันจะเปรียบเทียบได้แบบนี้ครับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง 첫 번째는 대제사장 지도자들한테 이끌릴 거고 ว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าจะถูกเหล่าผู้นำถูกจับตัวไป 두 번째는 이제 많은 사람들 앞에 나오는 거지요. ในครั้งที่สองก็คือถูกจะมอบไว้ในมือของคนทั้งหลาย 첫 번째는 이 제자들이 완전히 이해하지 못했고 ครั้งแรกเนี่ยสาวกไม่เข้าใจครับ 두 번째 말씀하실 때는 이제 제자들이 완전히 믿지는 않았지만 의심 간 상태에서 근심하는 거야. ครั้งที่สองที่พวกสาวกฟังเนี่ยก็พากันเป็นทุกข์ยิ่งนัก 그런 제자들에게 แก่สาวกเหล่านี้ครับ 성전세를 두고 이제 비교로 말씀을 하시는 พระเย 거예요. ซูพูดเป็นอุปมาในเรื่องของภาษีพระวิหารครับ 그게 뭐냐면 นั่นคืออะไร 이 세를 거두는 사람이 제자들한테 뭐라 그러냐? 너희 선생이라 그랬어요. 너희 선생. คนเก็บภาษีพูดว่าอะไรรู้ไหมครับพูดว่าอาจารย์ของท่าน 세상은요 คนในโลกนะครับ 예수님을 알지 못한다니까요. เขาไม่รู้จักพระเยซูครับ 그냥 힘 있는 지도자고 เขาแค่มองว่าเป็นผู้นำที่มีอำนาจ 능력 있는 지도자로만 알고 있는 ผู้นำที่ 거예요. มีความสามารถเขารู้แค่นี้ครับ 그러면서 세금에 대해서 이제 얘기를 하는 건데 성전에다 바치는 세. แล้วก็พูดถึงภาษีหรือก็คือค่าบำรุงพระวิหาร 이때 세상 왕 임금을 통해서 예수님이 비유를 드시는 และ 거예요. พระองค์ก็ทรงอุปมาโดยกษัตริย์ของโลกครับ 세상 왕이 ว่ากษัตริย์ของโลกเนี่ย 세금을 받을 때 그 รับภาษี 세금을 타인에게 받느냐 아들들에게 받느냐. รับจากผู้อื่นหรือรับจากโอรส 그 세상에 우리가 세상에 사니까 세상 법도 이해를 하고 세상도 따라갈 건 따라가 줘야 된다는 거예요. นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจกฎของโลก แล้วก็ตามในกฎที่ควรจะต้องรักษาไว้ 우리 정장로님이 ยกตัวอย่างเช่นผู้ปกครองชอง 아이들이랑 함께 사시면서 아이들한테 집세 받아요? ใช้ชีวิตอยู่กับลูกแล้วเอาค่าห้องกับลูกไหม 안 받죠. ไม่รับถูกไหมครับ 집세 받으면 친아버지가 아니지. ถ้ารับค่าที่อยู่แสดงว่าไม่ใช่พ่อจริงละ 근데 분명히 친아버지거든요. เพราะว่าเป็นพ่อแท้ๆจริง 아마 바이몬이 살면 안 받을 수 있어. ๆถ้าสมมติว่าใบหม่อนไปอยู่บ้านผู้ปกครองชองอาจจะไม่รับก็ได้ค่าห้อง 바깥에 있는 애가 장로님네 집에 가면 장로님 당연히 받아야지. แต่ถ้าเป็นเด็กคนอื่นที่ไม่รู้จักมาขออยู่ด้วย ก็ต้องรับค่าห้องอยู่แล้ว 이 성전의 주인이 누구냐 이게 งั้น 성전의 ใครเป็นเจ้าของพระวิหารครับ 성전의 주인이 하나님이면 ถ้าเจ้าของพระวิหารคือพระเจ้า 하나님의 아들들한테는 받으면 안 되는 สำหรับเรา 거예요. ลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่รับครับ 세상 왕도 แม้กระทั่งกษัตริย์ของโลก 다 모든 사람으로부터 세금을 받는데 자기 자녀한테는 안 รับ 받는다니까요. ภาษีกับคนทุกคนในโลก แต่ไม่รับภาษีกับลูกตัวเอง 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 의미는 뭐냐면 ความหมายในเรื่องนี้คืออะไร 믿음은요 ความเชื่อนะครับ 관계 คือความสัมพันธ์ครับ 아들이 믿는 거 아버지가 아들과 믿는 거 아버지가 타인과 믿는 아버지가 다른 사람과 믿는 거의 관계는 다르다니까요. ความเชื่อระหว่างพ่อกับลูก ความเชื่อระหว่างพ่อกับคนอื่น มันไม่เหมือนกันนะครับ 이 모든 내용들 종합해서 보면은요 ถ้าเรารวมเนื้อหาทั้งหมดแล้วมองดูพร้อมกันเนี่ย 이걸 이해할 수 있는 건 전부 믿음으로만 가능한 거예요. การที่เราจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปได้ด้วยความเชื่อเท่านั้นครับ 이건 믿어야 되는 มันคือ 내용들이에요. เนื้อหาที่ต้องเชื่อ 이해를 넘어서 믿어야 되는 มากกว่า 거라니까요. การเข้าใจเราต้องเชื่อครับ
우리가 하나님의 말씀을 이해하려고 하지 않고 믿어야 되는 거예요. อย่าพยายามที่จะเข้าใจพระวจนะครับขอให้เราเชื่อพระวจนะ 그래서 우리가 그 믿음이 안 가면 그 말씀 붙잡고 기도해야 되는 แล้ว 거예요. ถ้าเราเชื่อไม่ได้ก็ขอให้เรายึดจากพระวจนะและอธิษฐาน 그때 기도해서 이해가 되어지는 그게 이제 능력으로 แล้ว 나타나는 เมื่อเราอธิษ 거예요. ฐานแล้วเราสามารถเชื่อในพระวจนะนั้นได้แล้วจริง ๆ นั่นจะปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพครับ 세상은 그리스도를 모른다니까요. ทุกท่านครับโลกไม่รู้จักพระคริสต์ 그러니까 세상 법칙대로 ก็ 한다니까요. เลยใช้ชีวิตตามกฎของโลก 그래서 세상과 하나님을 믿는 하나님의 아들들은 구별된 거예요. เพราะฉะนั้นลูกของพระเจ้าที่รู้จักกฎของโลกและเชื่อในพระเจ้าจึงแตกต่างครับ 근데 우리를 어떻게 구별시켰느냐? พระเจ้าให้เราแตกต่างยังไง 그 기준이 그리스도를 믿는 믿음으로 구별시킨 มาตร 거예요. ฐานคือความเชื่อที่เชื่อในพระคริสต์ครับนั่นคือความแตกต่าง 그래서 여러분 우리가요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 해야 될 게 뭐냐면 สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร 세상은요. โลกใบนี้นะครับ 살려야 되는 사람이 많은 거예요. มีผู้คนมากมายที่ต้องได้รับการกอบกู้ครับ 지금 세상은 실족되어 있는 사람들이 많다는 เพราะว่าคน 거예요. ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายที่สะดุด 그게 오늘 저와 여러분들이 본 27절의 마지막 นั่น 말씀이에요. คือเนื้อหาในข้อที่ 27 ที่เราอ่านไปครับ 세상에 겉으로 보기엔 멀쩡하지만 คนในโลกใบนี้ภายนอกอาจจะดูปกติ 세상에는 수많은 사람들이 실족해 있는 삶을 사는 거예요. แต่ผู้คนมากมายในโลกใบนี้กำลังใช้ชีวิตที่สะดุดอยู่ครับ 그래서 우리가 먼저 우선순위 중심으로 둬야 되는 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นอะไรคือศูนย์กลางจิตใจที่เป็นลำดับความสำคัญของ 우리의 เรา 마음 속에 ในใจของเรา 세상을 살리기 위해서 먼저 하나님께서 우리를 살리신 거예요. พระเจ้าทรงกอบกู้เราเพื่อให้เรากอบกู้โลกครับ 우리를 살리신 목적이 뭐냐? แล้วเป้าหมายที่พระองค์ทรงให้เราได้รับความรอดคืออะไร 우리만 살리는 게 목적이면 ถ้าเป้าหมายคือการที่ให้เราเท่านั้นที่รอด 우리는 예배 한 번으로 좋게요. เรานมัสการครั้งเดียวก็จบแล้วครับ 근데 우리가 왜 예배를 또 드리고 또 드려야 แต่ 되느냐? ทำไมเราต้องนมัสการแล้วนมัสการอีก 예배는 나를 살리는 เพราะ 거잖아요. การนมัสการคือการกอบกู้ตัวเราครับ 근데 우리가 또 왜 예배를 แล้ว 드리느냐? ทำไมเรายังคงนมัสการอีก 이젠 나만 사는 게 เรา 아니라 ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่มีชีวิต 나한테 맡겨준 사람을 살려야 되니까 그러는 거예요. เพราะเราต้องกอบกู้เราผู้คนที่พระเจ้าทรงมอบฝากไว้แก่เรา 근데 중요한 건 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไร 나와 너희를 위해서라 했어요. พระองค์ทรงตรัสว่าสำหรับเพื่อเราและท่านเถิด 여러분 왜 실족된 사람을 살려야 됩니까? ทำไมเราต้องกอบกู้เราผู้คนที่สะดุดด้วยครับ 여러분들이 전도를 해보고 선교를 해본 사람은 이해가 될 คนที่เคย 거예요. ประกาศและเคยทำภารกิจจะเข้าใจ 나를 통해서 다른 사람이 살아났는데 ผู้คนมากมายได้รับการกอบกู้โดยผ่านเรา 진짜는 그 사람도 살아났지만 내가 살아난 แต่ 거예요. เอาเข้าจริงๆ ไม่ใช่แค่เขาที่กลับมามีชีวิตครับเราด้วยที่มีชีวิต 왜 하나님이 노아한테 방주를 지랄 때 너와 내 가정을 위해서 방주를 지랄했죠? ทำไมพระเจ้าถึงตรัสกับโนอาห์ในตอนที่สร้างเรือว่าสร้างเรือเพื่อเจ้าและครอบครัวของเจ้า 노아와 노아 가족을 통해서 하나님은 세상을 살린 거지만 하나님은 노아와 노아의 가족들을 통해서 하시고자 하는 것이 있었던 거예요. แน่นอนพระเจ้าต้องการที่จะกอบกู้โลกใบนี้โดยผ่านโนอาห์และครอบครัวของเขา แต่มีสิ่งที่พระเจ้าทรงวางแผนเอาไว้เพื่อเขาและครอบครัวของเขา 노아와 노아의 가족들이 하나님을 따르려면 힘이 있어야 되잖아요. ถ้าโนอาห์และครอบครัวของเขาจะตามพระเจ้าต้องมีกำลังถูกไหมครับ 하나님이 살아계신 것이 믿어지고 증거가 돼야 เราต้อ 되잖아요. งเชื่อได้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และเขามีหลักฐานในความจริงนี้ 그 증거를 얻게 하기 위해서 힘을 얻게 하기 위해서 방주를 만들고 그 사람들을 살리라고 한 และเพื่อ 거예요. ที่จะให้มีกำลังนี้พระเจ้าจึงให้สร้างเรือ 여러분 그래서 우리가 사는 방법은 뭐냐? เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะรอด 내가 갖고 있는 걸 내려놔야 돼. คือปล่อยสิ่งที่เรามีอยู่ครับ 우리는 빨리 하나님 말씀 속으로 들어와야 되는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เราต้องรีบเข้ามาอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าคืออะไร 내가 잡고 있는 거요. สิ่งที่เราจับอยู่นะครับ 여러분들이 내가 잡고 있는 건 뭐예요? 내가 좋아하고 내가 원하는 สิ่ง 거잖아요. ที่เราจับอยู่คือสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราอยากได้ 내가 좋아하고 내가 원하는 สิ่ 것을 งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากได้ 여러분들이 언제든지 내려놓을 수 있다면 ถ้าเราสามารถวางตอนไหนก็ได้ 그건 여러분들이 붙잡고 있는 거예요. นั่นหมายความว่าเรากำลังจับอยู่ 근데 여러분들이 붙잡고 있는 것 중에 แต่ว่าในบรรดาสิ่งที่เราจับอยู่นั้น 내가 내려놓고 싶어도 안 내려지는 게 มัน 있다면 จะมีบางสิ่งที่เราอยากจะวางแต่มันวางไม่ได้ 그것은 여러분들이 붙잡은 것이 아니라 นั่นหมายความว่าเราไม่ได้จับมันครับ 여러분들이 붙잡은 것이 여러분들을 붙잡고 있는 거예요. เราถูกจับต่างหาก
그거 가지고 나는 살 수 있을지 모르지만 แล้วด้วยสิ่งนั้นเราอาจจะรอดครับเราอาจจะมีชีวิตได้ 다른 사람은 못 살려요. แต่กอบกู้คนอื่นไม่ได้ครับ 근데 다른 사람을 못 살리면 แล้วถ้าเรากอบกู้คนอื่นไม่ได้ 그럼 나는 살 수 있느냐? เราจะรอดไหม 우리에게 구원을 주신 이유는 เหตุผลที่พระเจ้ามอบความรอดให้เรา 나를 통해서 또 다른 사람을 구원하시기 위한 하나님의 계획이고 พ 방법이에요. ระเจ้าทรงมีแผนการและน้ำพระทัยที่จะให้ผู้คนอื่นได้รอดโดยผ่านเรา 그래서 내가 다른 사람을 살릴 수 있는 힘을 하나님으로부터 받아야 되는 거예요. งั้นเราจึงต้องรับกำลังที่สามารถกอบกู้คนอื่นได้ครับ 그래서 다른 사람을 살렸더니 그것이 곧 내가 사는 และการ 거라니까요. ที่เราให้คนอื่นเรากอบกู้คนอื่น มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งนั้นกอบกู้ตัวเราเองครับ 그게 우리 기독교의 비밀이에요. นั่นแหละครับคือความล้ำลึกของคริสเตียน 그래서 우리가 담대하게 살아갈 수 있는 방법은 뭐냐? 우리의 신분이에요, เพราะฉะนั้น 신분. วิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างหนักแน่นคืออะไรสถานภาพครับ 여러분 ทุกท่านครับ 그 찾아보면 알아요. ถ้าหาดูน่าจะรู้ 디오게네스라는 사람이 있어요. มีคนที่ชื่อว่าดิโอเกเนสครับ 이 철학자인데 เป็นนักปรัชญา 전에도 잠깐 얘기한 적 있어요. จะเคยพูดสั้นๆไปแล้วครั้งที่แล้ว 이 사람이 유명한 철학자다 보니까 알렉산더 왕이 찾아간 거예요. เขาเป็นนักปรัชญาที่โด่งดังนะครับกษัตริย์อเล็กซานเดอร์เนี่ยก็เลยไปหา 찾아가 보니까 동굴에서 살고 있어. แล้วพอไปหาปุ๊บไปเจอว่าเขาอยู่ในถ้ 그러니까 세상적으로 볼 때는 집이 없어가지고 동굴에 사는 사람이에요. ำหรือก็คือถ้ามองแบบโลกนะครับเขาเป็นคนที่ไร้บ้านก็เลยต้องไปอยู่ที่ถ้ 근데 당시에 최고의 왕이 그 사람을 찾아간 거야. ำแล้วกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัยนั้นกลับไปหาเขาที่ถ้ 이를테면 가장 당시에 세상적으로 가장 높은 사람이 가장 아무것도 없는 낮은 사람을 찾아간 ำถ้า 거야. พูดง่ายๆคือคนที่อยู่สูงสุดในยุคนั้นกลับไปหาคนที่ต้อยต่ำที่สุดในยุคนั้น 찾아가가지고 내가 당신을 도와줄 게 있느냐? แล้วพอไปหากษัตริย์อเล็กซานเดอร์ก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม 당신을 도와주고 싶은데 뭐든지 원하는 대로 얘기해라. ผมอยากจะช่วยคุณสามารถพูดได้ทุกอย่าง 그러니까 이 디오게네스가 알렉산더 왕한테 뭐라 그랬어요? แล้วดิโอเกเนสพูดกับอเล็กซานเดอร์มหาราชว่าอะไรครับ 그 있는 자리에서 한 발짝만 좀 옆으로 물러가려는 거야. บอกว่าถอยหลังให้ผมก้าวหนึ่ง 왜? ทำไม 햇빛이 안 들어오니까. แสงมันไม่ถึงแสงมันไม่เข้า 그러니까 알렉산더 대왕이 너무 참 뭐라고 표현해야 돼요? 다 진짜 이해가 할 수 없는 거지요. แล้วอเล็กซานเดอร์มันเป็นความรู้สึกแบบไหนครับมันพูดไม่ออกถูกไหมครับ 모든 사람들은 자기를 따르려고 그러고 자기한테 원하는 것을 얻고 싶어 하는데 이 사람은 원하는 게 한 가지밖에 없는 거예요. 너 때문에 햇빛이 안 들어오니까 한 발짝 물러나라는 ผู้คน 거예요. มากมายมาหาเขามาเยี่ยมเขาเพื่อที่จะรับบางสิ่งบางอย่างจากเขาไป แต่คนคนนี้กลับบอกว่าหลบหน่อยบังแดด 가장 없는 사람이 가장 높은 사람을 대접하는 게 아니라 오히려 더 그 사람보다 더 높은 자리에 있는 거예요. 겉으로 진짜로는. งั้นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้อยู่ใต้เขานะครับเขาอยู่เหนืออเล็กซานเดอร์ด้วยซ้ 그러니까 알렉산더 왕은 그냥 돌아갔지요. ำและอเล็กซานเดอร์เลยกลับไปครับ 그걸 보고 있었던 친구가 뭐라 그랬냐. และเพื่อนที่ดูเหตุการณ์นี้เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 그 친구랑 보고 있는데 이제 알렉산더 대왕이 가니까 이 디오게네스가 그 동굴에서 그러니까 아주 허접한 아주 그냥 조그만 그 음식 버려진 음식 같은 걸 먹는 거예요. แล้วดิโอเกเนสหลังจากที่อเล็กซานเดอร์กลับไปเนี่ยเขาก็กินข้าวที่แบบว่าเหมือนเศษอาหารที่เหลืออยู่ 옆에서 그걸 보고 있던 친구가 และเพื่อนที่นั่งมองอยู่นะครับ 네가 고개만 한번 숙였으면 แค่ก้มหัวให้กษัตริย์สักครั้งหนึ่ง 네가 원하는 거 마음대로 먹을 수 있을 텐데. ก็คงจะได้กินในสิ่งที่คุณอยากกินทั้งหมดแล้ว 그랬더니 뭐라고 얘기를 합니까? แล้วเขาตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ 답답한 거지요. 어, 그 친구가 봤을 때는. เวลาเพื่อนเห็นเพื่อนก็รู้สึกอึดอัด 그랬더니 그 디오게네스가 친구한테 네가 이 맛을 알면 고개 숙이지 않아도 되는데 แล้วดิโอเกเนสก็เลยตอบกับเพื่อนไปครับว่า ถ้าคุณรู้จักรสชาติของสิ่งนี้จริง ๆ คุณก็จะไม่ก้มหัวให้ใคร 이 사람은요 하나님을 아는지 얼마만큼 하나님을 만났는지를 모르지만 ไม่รู้หรอกครับว่าดิโอเกเนสนี้รู้จักกับพระเจ้ามากแค่ไหน 이 세상의 한계를 안 แต่เขา 거예요. รู้ลิมิตของโลกครับ 세상의 그 힘을 안 เขารู้ 거예요. ถึงอำนาจของโลกด้วย 이 세상은 한계가 있는 거고 세상의 힘은 올라가면 내려와야 되는 거예요. โลกใบนี้มีลิมิตและเมื่อขึ้นไปต้องลงมาครับ 여러분 높이 올라간 사람이 내려오기가 힘듭니까? 낮게 올라간 사람이 내려오기가 힘듭니까? ทุกท่านครับคนที่ขึ้นสูงลงยาก หรือคนที่ขึ้นต่ำลงยากครับ 낮은 데서 높은 데로 올라가는 거 이거 힘든 거지요. คนที่ขึ้นสูงกว่าเขาลงยากครับ
그러니까 올라가다가 지쳐서 멈추고 실패하는 거지요. เขาจึงล้มเหลวเพราะว่าระหว่างทางมันลำบากเขาเลยหยุดชะงัก 근데 밑에서 위로 올라가는 것도 힘들지만요. แน่นอนครับว่าจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ยาก 진짜 힘든 건 위에서 밑으로 내려오는 게 힘든 แต่สิ่ง 거예요. ที่ยากกว่าการขึ้นคือการลงครับ 위를 향해서 올라갈 땐 그래도 소망이라도 ตอน 있는데 ที่วิ่งขึ้นไปมันยังมีความหวังที่เรียกว่าความสำเร็จ 위에서 내려와야 되는 건 แต่ตอนที่ลงมา 그 자체가 후회요, 헛됨이에요. นั่นแหละครับคือความเปล่าประโยชน์ที่เขาจะรู้สึก 높이 올라갔던 사람이 밑으로 내려온다는 거는 밑에서 위로 올라간 사람보다 훨씬 더 힘든 เรา 거예요. ผู้คนที่อยู่สูงแล้วลงมายากยิ่งกว่าการที่อยู่ล่างแล้วขึ้นไปครับ 그래서 이 땅에서의 삶은요. เพราะฉะนั้นชีวิตในแผ่นดินโลกนะครับ 산 위에서의 삶이 있고 산 아래에서의 삶이 มันจะ 있어요. มีชีวิตที่อยู่บนภูเขาและใต้ภูเขาครับ 산 위에서의 삶이 구원받은 우리의 ชี 삶이에요. วิตบนภูเขาคือชีวิตของเราที่ได้รับความรอด 산 아래의 삶은 구원받지 못한 이 세상 사람들의 삶이에요. ชีวิตที่อยู่ใต้ภูเขาคือเราชีวิตที่ยังไม่ได้รับความรอดครับ 그래서 근데 산 위에서 살아야 되는 우리가 왜 산 아래로 내려와야 งั้ 되느냐? นเราที่อยู่บนภูเขาทำไมต้องลงมาใต้ภูเขา 산 위에 사람만 산 아래 사람을 살릴 수가 있는 เขาะมี 거예요. เพียงแค่คนที่อยู่บนภูเขาครับที่กอบกู้คนที่อยู่ใต้ภูเขาได้ 그래서 우리는 이걸 산 위가 뭔지 산 아래가 뭔지를 체험하고 เพราะฉะนั้นเราต้องมีประสบการณ์ครับว่าอะไรคือบนภูเขาและใต้ภูเขา 이 땅에서 이걸 체험한 사람이 และคนที่ 이제 영원히 산 위에서 산 위의 삶을 사는 มีประสบ 거예요. การณ์กับสิ่งเหล่านี้เขาจะดำเนินชีวิตเป็นนิรันดร์บนภูเขาจริง 그거 내 정체성이지요. ๆ นั่นแหละครับตัวตนของเรา 우리가 내 정체성이 없으면 세상에 사람에 흔들릴 수 있지만 ถ้าเราไม่มีตัวตนของเรานะครับเราจะหวั่นไหวต่อผู้คนต่อโลก 내 정체성만 확실하면 แต่ถ้าเราชัดเจนในตัวตน 지금 우리는 산 아래에 살고 있지만 산 아래만 산 위의 경험을 가지고 살아야 되는 เรา 거예요. ใช้ชีวิตอยู่ใต้ภูเขาก็จริง แต่เราต้องใช้ชีวิตโดยประสบการณ์ที่อยู่บนภูเขาครับ 그래서 하나님께서 우리에게 십자가를 통해서 보여주고 싶으셨던 건 뭐예요? 부활이지요. และสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเห็นโดยผ่านแม่งเขนคืออะไรคือการฟื้นคืนพระชนครับ 여러분이 십자가를 이해했던 건 부활을 이해한 거예요. การที่เราเข้าใจแม่งเขนคือการที่เราเข้าใจการฟื้นคืนพระชนครับ 부활이 이해가 되는 건 십자가가 이해가 되어져야만 이해가 되는 การที่ 거예요. เข้าใจการฟื้นคืนพระชนจะเข้าใจก็ต่อเมื่อเข้าใจแม่งเขนครับ 분명한 사실은 이 땅에는 산 아래의 삶이 있고 산 위의 삶이 있다는 거예요. ชีวิตที่ความเป็นจริงที่แน่แท้ในโลกใบนี้คือมีชีวิตที่อยู่ใต้ภูเขาและบนภูเขา 산 위의 삶은 영광된 삶이고 ชีวิตบนเขานั้นเป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระสิริ 산 아래는 세상 임금 사단 귀신들이 붙잡고 있는 세상이에요. แล้วชีวิตที่อยู่ใต้ภูเขานั้นคือชีวิตที่เราพูดผีและซาตานนั้นปกคลุมอยู่ 우리가 원래는 이 산 아래 살았던 사람인데 เราเคยเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้ภูเขานี้มาก่อน 그리스도를 통해서 우리를 산 위로 불러주신 แต่โดย 거예요. ผ่านพระคริสต์พระองค์ทรงเรียกเราให้อยู่บนภูเขาครับ 이게 맞다면 แล้วถ้าสิ่งนี้เป็นความจริง 우린 당연히 산에서 내려와야죠. งั้นมันเป็นเรื่องที่แน่นอนครับที่เราต้องเดินลงไปสู่ใต้ภูเขา 왜? ทำไมครับ 우리에겐 영원한 산 위에 삶이 เพ 있으니까. ราะเรามีชีวิตนิรันดร์ที่อยู่บนภูเขารับรองไว้แล้ว 그래서 우리에게 맡겨진 산 아래 사람들을 살려야 되는 그 의무가 เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราต้องกอบกู้เหล่าผู้คนที่อยู่ใต้ภูเขานี้ 그 사명이 หน้าที่นั้น 우리를 하나님의 아들로 살아가게끔 하는 เป็น 방법이라니까요. วิธีการที่ให้เราใช้ชีวิตเป็นลูกของพระเจ้าครับ 우리는 하나님의 아들들이에요, เราเป็น 아들들. เหล่าลูกของพระเจ้าครับ 그러니까 아들들로 우리가 구별을 하나님이 우리를 구별시켜 주신 거예요. พระเจ้าทรงแบ่งเราชัดเจนให้เราเป็นลูกเหล่าลูกของพระองค์ 그래서 ครับ 이게 거룩한 거예요. แล้วเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เรียก 뭐가 거룩한 거냐? บริสุทธิ์อะไรคือบริสุทธิ์ 하나님이 세상의 산 아래 사람들과 산 위의 사람으로 구별시켜 준 거예요. คือการที่พระองค์ทรงแบ่งระหว่างผู้ที่อยู่ใต้ภูเขาและบนภูเขา 그러니까 내가 거룩한 것처럼 너희도 거룩하라. เหมือนกับที่เราบริสุทธิ์ท่านทั้งหลายจงบริสุทธิ์เถิด 여러분 거룩이 뭡니까? บริสุทธิ์คืออะไรครับ 하나님이 우리를 거룩한 자로 구별시켜 주기 위해서 우리만을 사랑했다는 거예요. เพื่อที่จะให้เราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์พระเจ้ารักเพียงแค่เราเท่านั้น 그러니까 우리도 นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เรา 하나님만을 사랑하는 ก็ต้อง 거예요. รักเพียงพระเจ้าเท่านั้น 그렇게 됐을 때 และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น 그 힘으로 ด้วยกำลังเนี่ยแหละครับ 하나님은 하나님의 나라를 이루어 가시는 พ 거예요. ระเจ้าจะให้อาณาจักรของพระเจ้าขยายมากขึ้นต่อไป 그래서 여러분 십자가의 순환부터 เพ 시작해서 ราะฉะนั้นขอให้เราเริ่มต้นจากความทุกข์ยาก 하나님이 ความทุนทุกข์บนไม้กางเขน 그걸 깨달은
나와 너를 통하여 하나님이 하시고자 하는 것은 이 땅에 하나님의 나라를 이루고 แล้วขอให้แผ่นดินของพระเจ้าจะเกิดขึ้นจากเราและพวกเรา 우리를 영원한 하나님의 나라로 인도해 주시는 거예요. และทรงนำเราไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าอันเป็นนิรันดร์ 여러분들에게 그 정체성이 있을 때 เมื่อเรามีตัวตนนี้ 내 환경과 배경과 상관없이 ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมและภูมิหลังของเรา 세상 앞에 사람들 앞에 담대히 있을 수 있는 ต่อ 거예요. หน้าผู้คนและต่อหน้าโลกเราจะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงครับ 반대로 กลับกัน 그게 없으면 ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ 겉으로는 멀쩡하지만 ภายนอกอาจจะดูเหมือนคนปกติ 속으로는 두려워하고 แต่ภายในจะหวาดกลัว 그 안에는 근심으로 가득 찰 수밖에 없는 แล้วในนั้น 거예요. ก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความกังวล 그래서 여러분들에게 말씀이 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นพระวจนะคืออะไรสำหรับเราครับ 한 주간 여러분들에게 답이 되는 거예요. มันจะเป็นพระวจนะพระวจนะจะเป็นคำตอบให้กับเราตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้ 힘이 되고 길이 되는 เป็น 거예요. กำลังและเป็นทาง 내 정체성만 확실하면 그 어떤 사람 앞에서도 우리는 당당하게 ถ้าตัวตนของเราชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนเราก็จะหนักแน่นต่อหน้าเขาครับ 그게 여러분들의 일상이 돼야 และเมื่อสิ่งนี้เป็นชีวิตประจำวันของเรา 언젠가 하나님이 여러분들을 크게 높이려고 하실 때 วันนั้นที่พระเจ้าจะทรงยกเราขึ้น 쓰임 받는 เราก็จะ 거예요. ถูกใช้ในการงานนั้น 여러분들의 그 중심 가운데 ทำกลางศูนย์กลางใจของทุกท่าน 하나님의 사람으로 ขอให้เป็นคนของพระเจ้า 믿음의 사람으로 เป็นคนของความเชื่อ 하나님의 아들과 딸로 ขอให้เราใช้ชีวิตเป็นลูกสาวและลูกชายของพระเจ้า 승리하는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. ชนะนะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้า 이 땅에 알지 못하는 산 위의 삶과 산 아래의 삶이 무엇인지를 깨닫게 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงชีวิตที่อยู่บนภูเขาและใต้ภูเขาที่โลกใบนี้ไม่อาจรู้จัก 산 위의 사실을 가지고 산 아래에서 증인된 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราจะดำเนินชีวิตเป็นพยานที่ถือครองความจริงในเรื่องนี้ 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.